ชื่อมโลหะสมาชิกมีดังนี้ครับกับผมนายพิทพงศ์สุขไฟและกับผมนายตินโยใจเย็นกับผมนายอนุชาตุดีนวลกับผมนายชนตัวยองเดชครับกับผมนายธิติวุฒิใจแก้วครับนี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกลำปอครับเชิญทุกท่านไปรับชมด้านบนเลยนะครับเชิญครับประวัติของน้ำตกนะครับน้ำตกลำปอตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเกาะบรรทัดนะครับเป็นน้ำตกสูง6 ชั้นไหลจากฝาสูงด้านล่างมีแอ่งสำหรับเล่นน้ำสามารถมองเห็นแก่งและทิวทัศน์ของปากน้ำเปลี่ยนนะครับ